รื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ที่พบเจอหรือจะเรียกว่าเป็นเรื่องราวสุดแปลกประหลาดเมื่อสมัยยังเป็นเด็กก็ว่าได้และมันยังคงเป็นความเชื่อหรือนิทานก่อนนอนที่ใครหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเรามาฟังประสบการณ์ของผมกันเลยครับผมชื่อแอดนะครับตอนนี้มีอาชีพเป็นพ่อค้าและเรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับผมและน้องสาวสมัยตอนที่ยังเป็นเด็กตอนนั้นผมน่าจะอายุราวๆ12 ปีส่วนน้องสาวของผมที่ชื่ออีทตอนนั้นเธอก็มีอายุไล่เลี่ยกันประมาณ7 ปีครับย้อนกลับไปในสมัยนั้นครอบครัวผมอยู่ต่างจังหวัดมีอาชีพทำนาเป็นหลักส่วนใหญ่ผมและน้องสาวก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่ไร่นาไม่ค่อยได้อยู่ในหมู่บ้านสักเท่าไหร่ผมและน้องเลยต้องเล่นด้วยกันเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะเรามีกันอยู่แค่2 คนในวันนั้นเองอีทชวนผมเล่นซ่อนแอบซึ่งเธอให้ผมเป็นคนออกหาผมก็ตกลงที่จะเป็นคนหาแล้วนับถอยหลังจาก10มาถึง0พวกผมเล่นกันอยู่บริเวณใกล้ๆกับเถียงนาและที่ซ่อนก็จะไม่ค่อยมีมากนักถ้าไม่ไปซ่อนข้างเถียงนาใต้ถุนหลังตอไม้ก็คงจะเป็นกอไผ่ที่อยู่หลังเถียงพอคิดได้แบบนั้นผมก็เริ่มออกตามหาอยู่บริเวณใกล้ๆจนเลยออกไปถึงกอไผ่ผมเริ่มเห็นเธอเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังกอไผ่นั้นไม่นานผมก็หาเธอจนเจอเมื่ออีทเห็นผมเธอก็วิ่งอ้อมกอไผ่ออกไปทางหน้าเถียงผมเองก็วิ่งตามน้องสาวไปทว่าเมื่อผมวิ่งมาถึงตัวเธอผมจึงเอื้อมมือไปแตะที่ไหล่ของอีทเธอกลับสะดุ้งเฮือกและรีบหันกลับมามองหน้าผมทันทีผมถามน้องสาวออกไปว่าเป็นอะไรซึ่งอีทได้บอกกับผมว่าเธอเห็นเหมือนมีอะไรก็ไม่รู้นั่งอยู่ที่คันนาตรงที่พ่อกับแม่กำลังดำนาอยู่พออีทพูดจบก็ชี้นิ้วให้ดูผมมองไปตามทิศทางที่เธอชี้แต่เมื่อผมมองออกไปกลับไม่เห็นมีอะไรอย่างที่เธอบอกเลยครับหลังจากที่เธอบอกให้ผมดูสิ่งผิดปกติเสร็จแล้วอีทก็ไม่พูดอะไรกับผมอีกเธอเอาแต่เงียบแล้วนั่งอยู่บนเถียงนามองออกไปในทางที่พ่อกับแม่อยู่ตลอดจนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงพ่อกับแม่ก็กลับขึ้นมากินข้าวอีทจึงได้โอกาสเล่าเรื่องนี้ให้ฟังผมที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็เริ่มรู้สึกว่าอีทดูจริงจังกับเรื่องนี้เกินไปหรือเปล่าแต่แววตาของเธอนั้นดูเหมือนจะไม่ได้โกหกพ่อตอนนั้นหนูมองพ่อกับแม่อยู่กลางทุ่งนาเห็นอะไรก็ไม่รู้นั่งอยู่บนคันนาพ่อกับแม่เห็นไหมจ๊ะพ่อหันมามองหน้าผมเมื่อฟังเธอเล่าจบผมเองก็ส่ายหัวเป็นการตอบกลับไปและพ่อที่กำลังกินข้าวอยู่ก็วางช้อนลงทันทีแล้วหันไปเช็ดมือก่อนจะพูดกับอีทเอ้ยตาลายหรือเปล่าลูกมันจะไปมีอะไรได้ยังไงแต่หนูเห็นจริงๆนะพ่อเริ่มส่ายหัวเหมือนผมในตอนนั้นทั้งวงกินข้าวถึงกับเงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนที่พ่อจะเริ่มหยิบยกเรื่องเล่าหนึ่งขึ้นมาเล่าให้ผมและน้องฟังซึ่งพ่อได้เล่าไว้ประมาณนี้ครับเขาว่ายามที่ลูกหลานทำตัวดื้อไม่ยอมนอนหรือพูดเรื่องโกหกหัวมันจะพาไปอยู่ด้วยหัวมันไม่มีตัวตนนะแต่มันจะมาหาเด็กที่ดื้อขี้โกหกและพูดไม่เอาความเท่านั้นถึงจะมองเห็นมันอีทเห็นหัวเหรอลูกเมื่อยิ่งฟังเธอก็ยิ่งกลัวซึ่งผมขออธิบายเรื่องหัวตรงนี้นะครับว่าหัวคือเรื่องเล่าที่ผู้ใหญ่ในสมัยก่อนเอาไว้ใช้หลอกเด็กคำว่าหัวถ้าแปลตามภาษาถิ่นอีสานก็คือรอยรั่วและยังมีเรื่องเล่าของหัวอีกว่านานมาแล้วถ้าเด็กคนไหนร้องไห้หัวจะมาหาแล้วดันมีเสือตัวหนึ่งคลานมาที่ใต้เถียงนาแล้วมาได้ยินเรื่องหัวเข้าพอดี
ส่วนคนที่กำลังเล่าพอเห็นว่าหลานกลัวเลยแกล้งจับหัวหรือทำเป็นจับลมจับอากาศแล้วโยนลงไปที่ใต้เถียงแต่มันดันพอดีกับตรงที่เสือตัวนั้นอยู่พอเสือมันรู้ว่าหัวหล่นใส่ตัวเองมันก็วิ่งออกไปนอกเถียงสะบัดตัวไปมาเพื่อไล่หัวออกจากตัวแต่สะบัดยังไงหัวก็ไม่ยอมหลุดสุดท้ายเสือตัวนั้นก็ดิ้นจนเหนื่อยตายซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมได้ฟังมานะครับหลังจากที่ฟังเรื่องหัวจบเราก็กินข้าวกันต่ออีทเอาแต่พูดว่ากลัวแล้วก็นั่งจับแขนพ่ออยู่อย่างนั้นจนกระทั่งถึงเวลาที่พ่อและแม่ต้องลงนาในรอบเที่ยงผมจึงพาอีทเข้านอนโดยการผูกเปลที่ใต้ต้นไม้ให้แรกอีทก็ไม่ยอมนอนครับแต่พอผมบอกว่าถ้าเด็กคนไหนดื้อหัวมันจะมาหาเธอก็ยอมนอนแต่โดยดีผมนอนไกวเปให้น้องไปตัวเองก็นอนอยู่บนเตียงข้างๆกันผมไม่รู้ว่าไกวเปลอยู่นานแค่ไหนแต่พอรู้ตัวอีกทีคือผมหลับไปแล้วมีน้องสาวมาปลุกเธอปวดฉี่จึงอยากให้ผมไปเป็นเพื่อนผมเองก็อยากจะแกล้งเธอเลยล้อเรื่องผีหัวนั่นอีกแต่พออีทได้ยินผมพูดว่าหัวเธอก็เหมือนกับจะร้องไห้ผมเลยจำเป็นต้องพาเธอไปฉี่ที่ข้างๆกอไผ่หลังเถียงนาอีทพี่ยืนรออยู่ตรงนี้นะเดินเข้าไปฉี่เองได้ไหมเสร็จแล้วค่อยเรียกอีทพยักหน้ารับผมจึงยืนหันหลังให้สักพักผมก็ได้ยินเสียงเธอฉี่ก่อนที่เธอจะร้องโวยวายออกมาอย่างไม่เป็นภาษาผมรีบหันกลับไปดูก็เห็นอีทวิ่งมาเกาะแขนผมแล้วเธอตัวสั่นพร้อมกับร้องไห้ออกมาเสียงดังผมจึงถามเธอออกไปว่าเป็นอะไรฉี่เสร็จแล้วเหรอหัวมันมาดึงแขนหนูเจ็บแขนอีทพูดจบผมก็เปิดเสื้อของเธอขึ้นดูตามที่เธอบอกตรงไหล่ขวามีรอยข่วนอยู่จริงแต่ผมกลับมองว่ามันเป็นแค่รอยข่วนเล็กๆเหมือนโดนก้านไม้ไผ่ข่วนมากกว่าผมจึงมองกลับเข้าไปในกอไผ่แต่กลับเห็นมีเหมือนอะไรเคลื่อนไหวอยู่จริงๆผมค่อยๆเดินนำหน้าน้องสาวไปที่หลังกอไผ่ซึ่งตามพื้นก็มีกิ่งไม้หักและวางอยู่ผมเลยลองเดินตามทางนั้นไปอีทเองก็เดินเกาะแขนผมมาด้วยผมพยายามไล่ให้เธอกลับไปรอที่เถียงนาแต่อีทก็ไม่ยอมกลับเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวผมและน้องได้แต่เดินตามกิ่งไม้นั้นมาได้สักพักก็มาหยุดอยู่ที่สวนหวายที่คนแถวนั้นปลูกเอาไว้ผมมองไปรอบๆก็ยังไม่เห็นทางเท้าที่พอจะใช้เดินผ่านไปได้ผมเลยลองหันกลับไปมองตามพื้นก็ยังเห็นว่ามีกิ่งไม้หักอยู่เลยลองเดินตามต่อไปเผื่อว่าจะเจอทางออกแต่เหมือนยิ่งเดินก็ยิ่งหลงทางเพราะทางข้างหน้าของผมนั้นมันเป็นป่ากล้วยอีฟพยายามชวนผมกลับแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วผมเองก็จำทางออกไม่ได้เหมือนกันผมจูงมือน้องสาวเดินตามเข้าไปอีกยิ่งลึกก็เหมือนจะยิ่งค่ำลงเรื่อยๆจนท้ายที่สุดพวกผมทั้งสองคนก็ได้มาหยุดอยู่ที่ใต้ต้นมะกอกต้นใหญ่ผมจำไม่ได้ว่าที่บริเวณนาของผมมีต้นมะกอกอยู่ด้วยแต่พอเดินดูรอบๆแล้วก็เห็นว่ามีแต่ป่ากล้วยล้อมรอบซึ่งตอนนั้นผมเองก็รู้สึกแปลกและสับสนมากๆแต่จะหันหลังกลับก็คงไม่ทันเพราะผมเองก็จำทางไม่ได้แล้วผมกับน้องสาวนั่งอยู่ที่ใต้ต้นมะกอกนั้นท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดสลัวลงเรื่อยๆผมรู้สึกกลัวและอีทเองก็ร้องไห้ร้องเรียกหาพ่อกับแม่ผมพยายามห้ามไม่ให้น้องร้องไห้และบอกว่าถ้าใครร้องไห้หัวมันจะมาหาแต่จู่ๆผมก็กลับได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักดังมาจากด้านหลังต้นมะกอกอีทหยุดร้องไห้ในทันทีคงเหลือแต่เสียงสะอื้นเล็กๆเธอหันมองหน้าผมด้วยแววตาที่ตื่นกลัวแล้วถามผม
สียงอะไรเหรอพี่แอดเสียงหัวเหรอแล้วเธอก็ร้องไห้โฮขึ้นมาอีกครั้งผมพยายามจะบอกเธอว่านั่นไม่ใช่เสียงหัวแต่อาจจะเป็นเสียงของกระรอกทว่าเมื่อผมพูดประโยคนั้นจบลงเสียงหัวเราะคิกคักนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้งซึ่งคราวนี้เราได้ยินเสียงแว่วๆมาจากอีกด้านบนของต้นมะกอกซึ่งผมค่อยๆมองตามเสียงนั้นขึ้นไปแต่ก็ไม่พบอะไรและอีทก็ร้องไห้อยู่ตรงไหล่ของผมจนลุกขึ้นเดินลำบากพี่แอดพาหนูออกไปทีหนูกลัวตอนนั้นผมจึงตัดสินใจพาน้องสาวขึ้นขี่หลังแล้วเดินหันหลังออกมาจากต้นมะกอกนั้นระหว่างที่ผมกำลังเดินออกมาจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมะกอกหล่นลงพื้นหนึ่งลูกผมหยุดเดินแล้วหันกลับไปมองที่ต้นมะกอกซึ่งใจของผมก็เริ่มกลัวกับเหตุการณ์ตรงหน้าจนขาสั่นไปหมดผมตัดสินใจกับตัวเองอยู่นานก่อนจะลองตะโกนถามออกไปว่ามีใครอยู่ตรงนั้นไหมพอสิ้นเสียงผมเองก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรตอบกลับมาแล้วแต่ทว่าลูกมะกอกอีกลูกหนึ่งก็ได้หล่นลงมาอีกครั้งถึงตอนนี้ผมเองก็เริ่มแน่ใจว่าต้องมีอะไรบางอย่างเฝ้าดูพวกผมอยู่แน่ๆผมจึงถามขึ้นอีกครั้งแม้ว่าอีทจะพยายามบอกให้ผมเดินหนีออกมาก็ตามเป็นใครและต้องการอะไรผมเงียบเสียงฟังแล้วลูกมะกอกก็หล่นลงมาอีก2 ลูกอีทที่ขี่หลังผมอยู่ก็ร้องไห้ออกมาผมพยายามบอกให้เธอหยุดร้องไห้เท่าไหร่แต่เธอก็ไม่ยอมฟังผมเลยพูดกับเธอไปอีกไม่กลัวหัวเอาไปอยู่ด้วยเหรอหัวมันชอบเด็กขี้แยนะหลังจากนั้นลูกมะกอกก็หล่นลงมาอีก3 ลูกผมพยายามมองหาต้นสายปลายเหตุแต่ทว่าแม้กระรอกสักตัวก็ยังไม่มีแล้วลูกมะกอกเหล่านี้มันจะบังเอิญหล่นลงมาได้ถูกจังหวะขนาดนั้นเลยเหรอผมเริ่มใจไม่ดีจึงพูดประโยคสุดท้ายออกไปใครก็ตามถ้าน้องผมหยุดร้องไห้ผมและน้องจะขอกลับออกไปได้ไหมผมยืนฟังอยู่นานแต่ก็ไม่มีการตอบกลับใดๆผมเลยหันหลังให้กับต้นมะกอกนั้นแล้วเร่งฝีเท้าเดินห่างออกมาจนเริ่มเข้ามาถึงดงกล้วยแต่เมื่อผมเดินมาได้สักพักผมก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกมะกอกหล่นลงอีกครั้งคราวนี้ผมไม่หันกลับไปดูแล้วและเปลี่ยนจากเดินเร็วๆเป็นวิ่งแทนผมกัดฟันกรอดอยากจะวิ่งหนีออกไปให้พ้นจากป่ากล้วยนี้สักทีแต่ทันใดนั้นผมก็ต้องหยุดลงเพราะมีลูกมะกอกลูกหนึ่งหล่นลงมาตรงทางข้างหน้าผมหยุดหายใจด้วยความเหนื่อยหอบก่อนจะตัดสินใจค่อยๆวางน้องสาวลงด้วยความอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ผมจึงลองมองลอดวางขาดูแล้วมองไปทางต้นมะกอกซึ่งผมเองในตอนนั้นไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรือจินตนาการไปเองหรือเปล่าผมเห็นเหมือนมีร่างที่ผอมเก้งก้างนั่งห้อยขาอยู่บนต้นมะกอกนั้นผมเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาทันทีและกลัวจนก้าวขาไม่ออกแล้วแต่ก็ต้องแข็งใจรีบพาอีทขึ้นหลังแล้วก้าวให้ยาวขึ้นเพื่อจะได้ผ่านป่านั้นไปให้เร็วที่สุดพวกผมวิ่งมาจนถึงสวนหวายแต่เสียงขว้างลูกมะกอกใส่นั้นก็ยังดังตามหลังพวกผมมาไม่ยอมหยุดอีทที่ขี่หลังผมอยู่ก็นับลูกมะกอกที่ถูกขว้างลงมาเรื่อยๆและหูของผมก็เหมือนจะดับวูบไปเมื่อเห็นแสงสว่างที่สุดทางสวนหวายผมร้องตะโกนเรียกพ่อกับแม่และอีทเองก็ตะโกนเรียกด้วยเหมือนกันผมจำได้ว่าตัวเองตะโกนจนเลือดขึ้นหน้าเพราะกลัวมากๆผมพาน้องวิ่งจนพ้นสวนหวายออกมาก่อนจะล้มลงกับพื้นดินจนเข่าถลอกพ่อกับแม่เลยรีบวิ่งเข้ามาดูผมกับน้องพร้อมทั้งถามว่าไปอยู่ในป่าหวายได้ยังไงแล้วไปกันอีท่าไหน
ถึงได้ไปถึงทุ่งนาของคนอื่นซึ่งอยู่ไกลจากเถียงนาของตัวเองเกือบ3 กิโลทีแรกที่ได้ฟังก็ถึงกับอึ้งไปเลยครับตอนที่ผมเดินออกมาจนถึงเถียงนาและรู้สึกว่าระยะทางมันใกล้ๆเดินแป๊บเดียวก็ถึงแต่พอตอนนี้มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นผมและน้องสาวได้กลับมาที่ในหมู่บ้านและเข้าพิธีเรียกขวัญคืนเพราะชาวบ้านเชื่อกันว่าผีมันมาเล่นด้วยและไม่แน่มันอาจจะอยากพาไปอยู่ด้วยก็ได้ผมและน้องจับไข้กันไปเกือบอาทิตย์หลังจากนั้นผมและน้องก็ไม่กล้าไปที่นาอีกเลยจนช่วงหลังๆที่เจ้าของต้นมะกอกต้นนั้นแกได้โค่นมันลงไปทำฟืนผมและอีทจึงกล้ากลับไปที่นาอีกครั้งแต่ก็ไม่กล้าพูดถึงเรื่องนั้นอีกแล้วทุกวันนี้ผมยังจำไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งผมได้เจอกับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเอามากๆและทุกครั้งที่ผมคุยเรื่องนี้กับน้องสาวผมและเธอต่างก็หวาดกลัวไม่แพ้กันและยังสงสัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าสิ่งที่พวกผมได้เจอนั้นมันมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงแค่จินตนาการกันแน่